เช้าวันอาทิตย์ที่2ตุลาคม 2565 นะครับวันนี้อากาศกำลังดีหลังจากที่พายุนะครับพายุมรสุมไต้ฝุ่นอะไรนี่แหละโนรูที่เพิ่งออกไปจากประเทศเราเร็วนี้ก็ได้รับความชุ่มชื่นนะครับชุ่มชื่นและชุ่มชื้นนะครับจากผลกระทบของพายุอย่างมหาศาลครับขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงบ่อปลาคาร์ฟเพื่อจะรองรับพายุโนรูนะครับหลังจากโนรูผ่านไปเราก็มีการปรับปรุงเพื่อให้บ่อปลาคาร์ฟเราเนี่ยเป็นบทเรียนที่ถอดออกมาว่าถ้าพายุมาอย่างนี้จะต้องแก้ยังไงนะครับจะพาไปชมกันเลยครับทางเดินเลยนะครับทางเดินที่ทำมาแล้วก็บริเวณนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่ โดยเอาบอนไซมาไว้ข้างล่างตามนี้เลยแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยที่เราทุบไม่ได้เรียกว่าเราย้ายบ่อน้ำล้นออกนะครับก็มีการไปติดตั้งบ่อน้ำล้นใหม่ตรงนู้นแทนนะครับข้างศาลาแดงธรรมชาติสดใสนะครับโอเคครับมุมนี้จะทำให้เราเห็นบรรยากาศโดยรวมโดยผมยกฐานน้ำล้นขึ้นอีกจากเดิมเนี่ยสูงขึ้นอีกเป็น80 เซนนะครับตอนนี้เพื่อให้ลมผ่านด้านล่างของม่านน้ำตกนะครับม่านน้ำล้นเนี่ยลมก็จะผ่านได้เมื่อผ่านได้น้ำก็จะเย็นขึ้นนะครับฐานน้ำล้นเดิมที่เคยให้เพื่อนๆดูครั้งที่แล้วนั่นแหละแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับย่อขนาดให้เล็กลงก็คือปริมาณก็เล็กลงด้วยนะครับก็แต่ว่าปั๊มน้ำก็ใช้ตัวเดิมเนาะเป็นเท่าไหร่นะ30 คิวต่อชั่วโมงปั๊มน้ำตัวเดิมของจับโบนะครับส่วนปลาก็สดใสแข็งแรงดีนะครับเดี๋ยวจะเอาอาหารลองหวานดูจะเป็นยังไงนะครับอาหารตอนนี้อยู่ในมือนี้หวานไปมีเท่าไหร่ก็กินหมดครับอาหารปลาตอนนี้ก็จะปรับปรุงต่อโดยเราจะแก้ไขฝาบ่อกรองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝาบ่อกรองยังไม่โอเคแล้วก็ฐานน้ำล้นเนี่ยยังมีรั่วซึมบ้างบางจุดนะยังไม่ได้อุดซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ของที่เราทำเพิ่มเนี่ยหลังจากที่เราใส่อะไรนะไอ้ตะแกรงนะเพื่อจะดักของเสียเนี่ยไม่ให้ฟุ้งขึ้นมาเนี่ยก็มีการเดินท่อไว้เอาไว้สูบเรียกว่าสูบเลยสูบน้ำที่เป็นของเสียของปลาหรือขี้ปลาเนี่ยออกจากบ่อโดยตรงผ่านปั๊มตรงนั้นนะครับทั้ง2จุดเลยทำไว้ทั้ง2จุดนะครับก็จะไว้สำหรับชำระล้างทำความสะอาดเวลาที่เราต้องการนะครับมองจากมุมนี้เราจะเห็นม่านน้ำตกอันนี้เป็นเสียงที่ท่านได้ยินก็เป็นเสียงของน้ำตกนี่แหละครับน้ำตกจากที่เราทำมุมนั้นก็เป็นศาลาแดงนะครับไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจมุมนั้นก็เป็นต้นไม้นะครับมุมนี้ก็คงต้องรับการปรับปรุงต่อไปในเร็วนี้นะครับสายสดชื่นครับม่านน้ำตกรุ่นนี้ก็ไปเจอคอนเทนต์ของเพื่อนๆท่านหนึ่งนะครับใน YouTube นี่แหละก็มีการทำฐานน้ำล้นแบบทรงสูง ทำให้ปริมาณเขาเรียกว่าความเย็นของน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีความสนใจแล้วก็ลองทำดูปรากฏว่ามันสวยครับมันสวยขึ้นจากฐานน้ำล้นเดิมเนี่ยเราก็ทำแล้วก็มันมีความสวยขึ้นทำให้เราชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมนะครับการปรับปรุงบ่อปลาคาร์ฟครั้งนี้นะครับก็ถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่บอกไม่รู้เหมือนกันเยอะเหมือนกันพอสมควรมีความสุขนะครับเวลาที่เราได้นั่งมองอยู่ตรงนี้เรามานั่งมองตรงนี้ออกไปโอเคสวยงามนะครับร่มรื่น
ส่วนตะไคร่เขียวๆนี่คงต้องรอให้ฝนหายนั่นแหละครับเราถึงจะได้ทำความสะอาดเพราะว่ามันเป็นคราบตะไคร่ที่เกิดมาจากคราบน้ำแล้วก็ปูนนะครับนะตอนนี้คงจะแก้ไม่ได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะมาเล่าสัพเพเหระเกี่ยวกับบ่อปลาคาร์ฟแหละให้ฟังต่อว่าทำอะไรไปบ้างนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะถ้ามีสาระดีๆมีอะไรดีๆก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ